ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินเดียเนี่ยนะคะเขาเรียกว่ารักกันดีตีกันยังไงก็ได้เอาอย่าให้ถึงตายและอย่าเอาให้ล้มและอย่าให้มันแตกหักจากกันนะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขายังต้องพึ่งพากันค่ะส่วนเรื่องเศรษฐกิจนะตอนนี้เอาจริงๆเลยไม่ว่าจะจีนหรืออินเดียเนี่ยเขาคือยิ่งใหญ่ทั้งคู่ไซเลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศเนี้ยเป็นเรื่องที่ตอนนี้นะต้องทำความเข้าใจให้มันลึกขึ้นเพราะว่ามันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยสหรัฐอเมริกาไปกดดันอินเดียเพิ่มภาษีกีดกันการค้าใส่อินเดียจากเดิม 25% เป็น 50% เพราะว่าอินเดียไม่ยอมเลิกซื้อน้ำมันจากรัสเซียไงอินเดียก็ไม่ยอมเขาบอกว่าน้ำมันรัสเซียมันถูกและดีมันเหมาะกับสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้จะให้ฉันเลิกได้ยังไงอเมริกาก็แบบเอาสิถ้าไม่เลิกฉันก็กดดันใส่อินเดียจัดๆไปเลยนาทีนี้อินเดียเขาก็เลยหันมาขยับความสัมพันธ์กับจีนนะคะมีความเป็นไปได้ว่าจะแน่นแฟนมากขึ้นตอนนี้นะซึ่ง2ประเทศนี้เนี่ยจะจีนจะอินเดียเขาเน้นค้าขายกันอยู่แล้วค่ะแต่เรื่องของคำว่ามิตรภาพระหว่างจีนกับอินเดียเนี่ยถ้าจะเล่ามันต้องทำไงรู้ป่ะชูนิ้วขึ้นมาก่อนเอาไขว้กันไว้และเก็บไว้ข้างหลังค่ะทีนี้เล่าได้ละเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างจีนอินเดียคลิปนี้นะเราดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าอยากได้กองทุนจะจีนจะอินเดียหรือสหรัฐหรือกองทุนไทยก็ได้ทรายมีทางเลือกใหม่มานำเสนอค่ะรู้จักกันยัง MTL My Fund ซื้อขายสับเปลี่ยนกองทุนออนไลน์ผ่านเมืองไทยประกันชีวิตมาค่ะเริ่มจากเข้าเว็บไซต์นี้ก่อนเลยนะคะ MTL My Fund ค่ะไปลงทะเบียนรอกันเอาไว้ได้เลยในหน้านี้แล้วก็กดเปิดบัญชีไว้ก่อนโอเคประมาณนี้ก่อนแล้วไปฟังเรื่องจีนอินเดียกันค่ะเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยนะอยู่ๆอินเดียก็มาเร่งเครื่องกระชับความสัมพันธ์กับจีนขึ้นมาค่ะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเขาแบบดราม่าใส่อินเดียไงว่าแบบอินเดียทำไมถึงซื้อน้ำมันจากรัสเซียแล้วก็ไม่หยุดซื้อน้ำมันจากรัสเซียสักทีทั้งที่อเมริกาคว่ำบาตรใส่รัสเซียมาตั้งนานแล้วนะปีเตอร์ นาเวโรที่ปรึกษาทางการค้าของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าที่อินเดียซื้อน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ฉวยโอกาสมันคือพฤติกรรมที่กัดกร่อนอย่างลึกซึ้งถึงความพยายามระดับโลกที่จะตัดรัสเซียออกจากระบบเศรษฐกิจเพราะว่าอะไรเพราะสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรรัสเซียไปแล้วสิ่งที่ทุกคนควรทำก็คือหยุดซื้อแต่อินเดียยังซื้ออยู่แถมอินเดียนะไม่ได้ซื้อเฉยๆด้วยซื้อเสร็จแล้วเอามาเป็นตัวกลางกระจายขายให้ประเทศอื่นอีกนาฟาโรเขาเลยบอกว่าวิธีการที่อินเดียกำลังทำอยู่ตอนนี้นะมันก็คือทำให้น้ำมันของรัสเซียซึ่งมันควรจะถูกคว่ำบาตรมันควรจะไม่มีค่าแล้วกลายเป็นสินค้าที่ยังมีราคาแล้วก็ยังขายได้แพงอยู่ซึ่งไอ้เงินตรงนี้เนี่ยนะนาฟาโรบอกว่ามันก็คือเงินที่มันก็จะเข้าไปในประเทศรัสเซียใช่ไหมแล้วก็เป็นเงินที่สนับสนุนกองทัพรัสเซียให้ยังสู้รบอยู่ได้ไม่จบไม่สิ้นสักทีไงงานนี้บอกเลยนะคะว่ามันคือดราม่าเนาะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มาแค่คำพูดต่อว่าค่ะแต่มันมาเป็นกำแพงภาษีกีดกันการค้าเพิ่มเติมจากสหรัฐอเมริกาเป็นตัวเลขเลยเดิมประเทศอินเดียเนี่ยเขาโดนภาษีนำเข้าอเมริกานะคะไปแล้ว 25% แต่ว่าพอมีดราม่านี้เกิดขึ้นมาค่ะแล้วอินเดียก็คือไม่ยอมถอยให้ด้วยยังไงก็ยังจะซื้อน้ำมันจากรัสเซียอยู่นะคะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยจัดให้เลยค่ะจากเดิม 25 เป็นบวกอีก 25 เป็นทั้งหมดรวมแล้ว 50% ค่ะส่วนประเทศอินเดียเขาตอบโต้อย่างนี้นะคะว่ากระทรวงการต่างประเทศของอินเดียเขาออกมาบอกว่าการกระทำที่สหรัฐอเมริกาทำกับอินเดียครั้งนี้เป็นการตอบโต้แบบไม่เป็นธรรมค่ะเพราะว่าก็ไม่ใช่แค่อินเดียซะหน่อยประเทศอื่นๆในตะวันตกก็ยังมีประเทศที่ซื้อน้ำมันจากรัสเซียอยู่เลยนะแล้วเขาก็ยังบอกด้วยนะคะว่าไอ้ทางเลือกที่ประเทศอินเดียเลือกที่จะซื้อน้ำมันจากรัสเซียตอนนี้มันก็ดูเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับสถานการณ์เศรษฐกิจโลกนะอินเดียผิดยังไงสิ่งที่อินเดียทำตอนนี้หลังจากที่โดนสหรัฐอเมริกากดดันก็คืองั้นเดี๋ยวไปกระชับความสัมพันธ์กับจีนละกันซึ่งล่าสุดนะคะนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียเนี่ยบอกนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินเดียตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มเชิงบวกจ้าฟังมาถึงตรงเนี้ยใครที่ไม่ได้ตามข่าวมาตั้งแต่แรกนะอาจจะรู้สึกว่าแบบก็ปกติหรือเปล่าที่แบบอินเดียกับจีนจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเพราะว่าอยู่กลุ่ม BRICS เหมือนกันด้วยเป็นประเทศติดกันด้วยเพื่อนบ้านรักกันมันแปลกอะไรเพื่อนบ้านตีกันฉ่ำก็มี
จีนกับอินเดียเนี่ยเขาก็ตีกันฉ่ำมาก่อนส่วนไอ้เพื่อนบ้านตีกันฉ่ำอีกคู่หนึ่งไม่ต้องพูดถึงรู้กันซึ่งสิ่งที่จีนกับอินเดียเขาตีกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติของเพื่อนบ้านคู่อื่นๆเลยนะคะก็คือเรื่องข้อพิพาทชายแดนค่ะแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยด้วยไซบอกว่าโอเคเราทำความเข้าใจกับความสัมพันธ์ของเขาเรื่องนี้นะเวลาฟังข่าวเศรษฐกิจหรือว่าความสัมพันธ์ทางการเมืองการทูตอื่นๆเนี่ยเราเก็ตมากขึ้นมันจะสนุกมากขึ้นมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังจีนกับอินเดียเนี่ยเขาจริงๆเป็นคู่แข่งกันมาตลอดแหละเพราะว่าแต่ก่อนเขาไม่ได้ประเทศติดนะเขาแค่ประเทศใกล้กันเขาก็เป็นคู่แข่งกันแล้วก็มาตั้งแต่ปี1947ก็คือช่วงหลังจากที่อินเดียได้รับเอกราชมาใหม่ๆนะช่วงนั้นอินเดียกับจีนเคยเป็นมิตรต่อกันในระยะเวลาแบบสั้นๆจนกระทั่งมาปี1950ค่ะประเทศจีนได้เข้าควบคุมทิเบตทีนี้ก็ทำให้จีนกับอินเดียเนี่ยจากบ้านไกลกลายเป็นบ้านติดกันและทำให้เป็นครั้งแรกนะคะที่จีนกับอินเดียมีพรมแดนร่วมกันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ค่ะหลังจากตอนนั้นนะคะก็เลยทำให้จีนกับอินเดียเนี่ยมีข้อพิพาทชายแดนกันตรงแถบเทือกเขาหิมาลัยนานยาว3 ปีเลยนะคะจนสุดท้ายจีนชนะแบบชนะขาดเลยด้วยแต่อันเนี้ยฉันไม่แน่ใจว่าชนะอย่างไรเพราะจีนชนะแต่ปัญหาข้อพิพาทชายแดนพรมแดนอะไรยังอยู่ต้นเหตุยังอยู่เหมือนเดิมปัญหาที่แก้ไม่ได้เนี่ยมันอยู่ตรงที่อักไซซินทางตะวันตกแล้วก็อรุณาจันทร์ประเทศทางตะวันออกค่ะแล้วพอมาปี2017ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินเดียแย่ลงไปอีกเพราะว่าจีนกับอินเดียนะต้องไปเผชิญหน้ากันที่ด็อกลัมซึ่งมันติดกับภูฏานแล้วก็ไปแย่สุดๆเลยก็คือปี2020อันเนี้ยไม่นานหลายๆคนอาจจะตามทันก็คือเกิดการปะทะกันนองเลือดเลยที่ลาดักตอนนั้นมีคนเสียชีวิตด้วยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเรียกว่าร้ายแรงเลยแหละอินเดียโกรธจัดนะคะตอนนั้นอินเดียก็แอคชั่นหลายอย่างเช่นแบบสั่งระงับการออกวีซ่านักท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวจีนเลยแล้วก็แบนสินค้าจีนหลายอย่างเลยนะคะอินเดียไม่ให้หัวเว่ยเข้ามาขายในจีนค่ะแล้วก็แบน TikTok ด้วยแล้วตอนนั้นนะอะไรที่แบบอินเดียกับจีนคุยกันว่าจะมีการร่วมทุนกันงั้นงูนี้อินเดียยกเลิกไม่ร่วมทุนกับจีนและพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นช่วงนั้นอินเดียเขาเลยไปกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาแทนค่ะแล้วพออินเดียไปแบบไปใกล้ชิดกับอเมริกาไปกระชับความสัมพันธ์กับอเมริกาแทนแน่นอนจีนไม่ปลื้มซึ่งอินเดียก็ไม่ได้สนใจนะคะแถมอินเดียก็ยังระแวงจีนไม่เลิกด้วยค่ะแม้กระทั่งต้นปีที่ผ่านมานะที่มีการปะทะกันระหว่างอินเดียกับปากีสถานอะแล้วก็มีการแบบปล่อยระเบิดกันอะไรอย่างเงี้ยอินเดียก็ยังระแวงอยู่เลยว่าแบบเป็นจีนหรือเปล่าที่สนับสนุนปากีสถานไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนระบบป้องกันภัยทางอากาศแล้วก็สนับสนุนแบบจากดาวเทียมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถึงแม้ว่าจีนกับอินเดียนะเขาจะมีความแบบเฮ้ยขึ้นกันอินเดียระแวงจีนมั่งจีนแบบว่าไม่ชอบสิ่งที่อินเดียทำบ้างแต่ใดๆแล้วคือ2ประเทศเนี่ยเขายังมีความพึ่งพากันค่ะเพราะว่าประเทศจีนคือคู่ค้าอันดับ2ของประเทศอินเดียมูลค่าการซื้อขายของ2ประเทศเมื่อปี2024นะคะสูงถึง 127,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวทีนี้เล่ามาถึงตรงนี้เราจะพอมองเห็นแล้วว่าความสัมพันธ์แบบจีนกับอินเดียหน้าตามันเป็นยังไงรอยร้าวมันมายังไงแล้วอยู่ๆตอนนี้มาเร่งระดับความสัมพันธ์ระดับแบบเบิ้ลเครื่องระดับความสัมพันธ์อย่างนี้เลยมันเป็นยังไงไหนมันเร่งขนาดไหนยกตัวอย่างมาสิยกตัวอย่างนี้เลยเพิ่งเกิดขึ้นเลยนะคะก็คืออาจิตโดโวลที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของอินเดียค่ะบอกเลยนะว่าพูดถึงปัญหาพรมแดนระหว่างจีนกับอินเดียบอกงี้ว่าพรมแดนที่จีนมีปัญหากับอินเดียน่ะเหรอตอนนี้ไม่มีนะพรมแดนสงบเรามีสันติภาพทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วพูดประโยคนี้ตอนไหนรู้ป่ะพูดประโยคนี้ตอนที่มีการประชุมกับหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนตอนที่หวังอี้มาเยือนอินเดียค่ะก็คือวันที่19สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองซึ่งสิ่งเนี้ยถ้าใครไม่ได้ดูประวัติอะไรเงี้ยก็อาจจะรู้สึกว่าแบบก็ธรรมดาปะแต่มันไม่ธรรมดาตรงที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนมาเยือนอินเดียครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกในรอบ3 ปีเลยค่ะแปลว่าเขาจะต้องแบบสัมพันธ์ดีกันมากขึ้นแบบเยอะเหมือนกันนะต่อมาด้วยภาพนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีโมดีของอินเดียก็ไปเยือนจีนเหมือนกันในการประชุมสุดยอดใหญ่ในจีนเมื่อวันที่31สิงหาคมบอกเลยว่าเนี่ยก็คือการที่นายกรัฐมนตรีของอินเดียไปเยือนจีนเป็นครั้งแรกในรอบ7 ปีเห็นปะความสัมพันธ์แบบเร่งเครื่อง
นอกจากนี้นะคะอินเดียก็คือกลับมาออกวีซ่านักท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวจีนแล้วด้วยแล้วอินเดียเนี่ยก็ยังมีการแบบเจราจาร่วมทุนกับจีนจะไปลงทุนในจีนอะไรใดๆนะแล้วรวมถึงเรื่องของการแชร์ริ่งเทคโนโลยีระหว่างจีนกับอินเดียด้วยถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มคิดว่าแล้วฉันจะพิจารณาโอกาสลงทุนในความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินเดียครั้งนี้ดีไหมนะเริ่มยังไงดีลองอันนี้ไหม MTL My Fund ทางเลือกใหม่ของการลงทุนกองทุนรวมผ่านเมืองไทยประกันชีวิตบอกให้ลงทะเบียนเอาไว้ลงยังลองกดลงดูดินี่เขามีให้บริการกับบลจ.ชั้นนำ15บลจ.เลยนะสะดวกแหละคือกดตอนไหนก็ได้24ชั่วโมงกดเข้าไปเลยจะกองทุนไทยกองทุนนอกกองลดหย่อนภาษี RMF ไทย ESG มีหมดตอนนี้กองไหนน่าสนใจเฮ้ยเขามีเขียนแนะนำเอาไว้เลยนะหรือถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าขี้เกียจอ่านอยากฟังมากกว่าเขาก็มีผู้แนะนำการลงทุนมาแนะนำให้เหมือนกันใจลองกดเข้าไปดูเล่นๆมีแบบให้ดูชาร์ตมีข้อมูลรายตัวมีกดอัปเดตอะไรทันสถานการณ์หมดลองเข้าไปดูก่อนถ้าเข้าไปดูแล้วชอบสเต็ปต่อไปก็กดปุ่มนี้เลยเปิดบัญชีกับ MTL My Fundกลับมาที่สถานการณ์ของเรานะคะความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินเดียรักกันดีตีกันยังไงก็ได้ให้ไม่ตายเพราะต้องพึ่งพากันอยู่ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า2ประเทศนี้เขาต้องพึ่งพากันยังไงบ้างเริ่มจากอินเดียพึ่งพาจีนนะคะเรามาดูตัวเลขนี้กันค่ะก็คือตั้งแต่ปี 2024 นะคะอินเดียมีมูลค่านำเข้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าจากจีนเกือบ 48,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐตัวเลขนี้มันเยอะมากนะมันแปลว่าอินเดียพึ่งพาสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากจีนอย่างหนักเลยค่ะซึ่งสินค้าพวกนี้มันมีความสำคัญกับการเติบโตของเศรษฐกิจอินเดียมากด้วยเพราะนี่คือสินค้าต้นทุนของไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนรถยนต์ EV หรือว่าการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ในอินเดียที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งคืออินเดียพึ่งพาการนำเข้าแรร์เอิร์ธจากจีนค่ะแล้วตอนที่2ประเทศนั้นตีกันเนี่ยนะคะจีนกับอินเดียเนี่ยจีนก็เคยสั่งแบบจำกัดการส่งออกแรร์เอิร์ธไปอินเดียด้วยอันนี้อินเดียเดือดร้อนเลยลำบากเลยตอนนั้นอะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรม EV พลังงานสะอาดอินเดียอะไรอย่างเงี้ยพวกที่เป็นไฮเทคโนโลยีอะต้องพึ่งพาแรร์เอิร์ธจากจีนหมดเลยและอีกเรื่องที่สำคัญเลยก็คืออินเดียเนี่ยยังมีความต้องการที่จะต้องพึ่งพาความรู้ทางด้านเทคโนโลยีจากจีนอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการพัฒนาอุตสาหกรรม EV พลังงานสะอาดซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆกับอินเดียนะโดยเฉพาะจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีเรื่องเกี่ยวกับพลังงานสะอาดแล้วก็ไฮเทคโนโลยีของจีนนะเพื่อมาผลิตพลังงานหมุนเวียนราคาถูกให้กับประชากร 1,400 ล้านคนในประเทศอินเดียให้ได้ส่วนจีนต้องพึ่งพาอินเดียยังไงมีค่ะมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้จีนจริงๆมีแรงจูงใจสูงเลยที่ทำให้จีนเนี่ยก็ต้องอยากมีความกระชับความสัมพันธ์กับอินเดียค่ะเพราะจีนโดนสหรัฐอเมริกาสาดสงครามการค้าใส่ใช่ไหมกีดกันการค้าใส่ทีนี้ถามว่าถ้าไม่ไปขายที่อเมริกาตลาดไหนจะใหญ่สู้อเมริกาได้เอาจริงๆตลาดที่จะมีเงินท่วมท้นแบบตลาดผู้บริโภคสหรัฐอเมริกาหาในโลกนี้ก็คงไม่ได้แต่ตลาดที่มีคนซื้อเยอะมากๆใกล้บ้านด้วยอินเดียเนี่ยเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ3ของโลกนะซึ่งในอินเดียนะมียอดขายรถยนต์ส่วนบุคคลมากถึง 4.3 ล้านคันในปี 2024 ก็เลยทำให้ผู้ผลิตรถยนต์ในจีนเนี่ยโดยเฉพาะค่ายใหญ่ที่สุดอย่าง BYD ประกาศเลยนะคะว่าจะครองตลาดรถยนต์อินเดียให้ได้เลยแบบเป้าหมายคือ 40% แต่ใดๆในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยลักษณะของความสัมพันธ์จีนกับอินเดียสายเล่ามาถึงตรงเนี้ยเชื่อว่าทุกคนเห็นภาพและการกระชับความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ดูเหมือนกับว่าถ้าจะให้ราบรื่นก็ราบรื่นได้จะไม่ให้ราบรื่นก็พร้อมปะทุตลอดเวลาเพราะเอาจริงๆสิ่งที่ตีกันมาตลอดโดยเฉพาะเรื่องของปี 2020 ที่ตีกันที่ชายแดนแล้วมีคนเสียชีวิตด้วยเนี่ยภาพประสบการณ์ภาพเหตุการณ์ตรงนั้นเรียกว่ายังสดก็ได้นะและถึงแม้ว่าจะมีใครบอกว่าโอเคตอนนี้ปัญหาชายแดนไม่มีสงบสุขอยู่นะแต่ข้อพิพาทชายแดนซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาที่แท้จริงก็ยังอยู่ยังไม่หายไปไหนเพราะฉะนั้นสำหรับอินเดียเนี่ยถ้าบอกว่าจะไปกระชับความสัมพันธ์กับจีนเพื่อที่เราจะพึ่งพากันตรงเนี้ยถ้าทรายเป็นอินเดียทรายจะมองว่าเราพึ่งพาจีนโอเคแต่เราจะเทใจไปในการพึ่งพาจีนไม่ได้เพราะยังจำได้ตอนที่ทะเลาะกันคราวที่แล้วอ่ะจีนกับอินเดียทะเลาะกันน่ะอินเดียต้องพึ่งพาแรร์เอิร์ธจากจีนแต่จีนก็สามารถแบบจำกัดแบบไม่ส่งแรร์เอิร์ธมาอินเดียได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันเนี้ยแสดงถึงท่าทีความแสดงมิตรภาพของจีนแล้วว่าจีนสามารถ
ตัดขาดได้ง่ายๆพอๆกันกับประสาทนะส่วนทางด้านจีนเนี่ยที่จะไปกระชับความสัมพันธ์กับอินเดียมีอะไรต้องระวังมีเหมือนกันคือจีนต้องระวังอินเดียโตตามทันเหมือนกันนะเพราะว่าสเต็ปการเติบโตของอินเดียตอนนี้แทบจะไม่ต่างจากจีนเลยคืออินเดียกำลังต้องการแบบองค์ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเพื่อที่จะได้เติบโตแบบก้าวกระโดดได้เหมือนที่ครั้งหนึ่งจีนเคยทำได้ไงเพราะฉะนั้นถ้าจีนจะกระชับความสัมพันธ์กับอินเดียเนี่ยมันจะมีเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีถ่ายทอดความรู้กันอยู่ใช่ปะตรงเนี้ยจีนก็จะต้องระวังเป็นพิเศษเพราะถ้าดีไม่ดีเนี่ยอินเดียเกิดโตทันเกิดแบบโอ้โหเก่งกาจขึ้นมาทันหรือมีโอกาสแซงได้อินเดียจะกลายเป็นคู่แข่งทางตรงของจีนเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีสีเขียวแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งไอ้เรื่องเปิดโอกาสให้ประเทศอื่นขึ้นมาแล้วแบบกลายเป็นคู่แข่งทางตรงกันได้อะก็อเมริกาเคยทำแล้วไงก็ตอนปี 2000 น่ะที่ให้จีนเข้ามาอยู่ใน WTO Free Trade แล้วจีนก็เลยแบบโอ้โหเติบโตอย่างรวดเร็วตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเลยจนกลายเป็นคู่แข่งทางตรงของสหรัฐอเมริกาวันเนี้ยเพราะฉะนั้นแมตช์กระชับมิตรอินเดียจีนวันนี้มันอาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างคู่แข่งอันทรงพลังคู่ใหม่ในอนาคตนะคะ